สวัสดีครับท่านผู้ชมผมชื่อเล็กมโนนะครับในวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาพูดถึงการอันบ็อกนะครับแล้วก็จะพูดถึงวิธีการก่อนที่เราจะรวยดีกว่าเราจะต้องรู้เรื่องรายละเอียดของนาฬิกาซึ่งวันนี้ผมก็จะพูดถึงนาฬิกาของใหม่เป็นแบรนด์ Rolex เหมือนเดิมนะครับเราก็จะทำ Rolex มันเนี่ยซ้ำย้ำจนแบบท่านผู้ชมเหมือนได้ความรู้ไปเรื่อยๆนะฮะซึ่งเป็นการทำความเข้าใจเกี่ยวกับการทำนาฬิกาจนไปสู่การทำเป็นอาชีพได้ก็มาดูเลยผมก็จะมีนาฬิกา2เรือนที่วันนี้ผมเพิ่งได้มานะครับอันดับแรกเนี่ยก็จะพูดก่อนเลยว่านาฬิกานะครับที่เราได้มาวันนี้คือเดือนกุมภาพันธ์เนอะปี 2020 ก็คือเป็นนาฬิกาที่เพิ่งได้มาตอนเย็นนี้เองนะฮะย้อนกลับไปสัก3 เดือน 6 เดือนที่แล้วนะฮะก็เป็นช่วงที่นาฬิกา Rolex เนี่ยเป็นขาลงที่จริงแล้วแบรนด์ของเขายังขายอยู่เหมือนเดิมนะแต่ว่าการที่นาฬิกาเนี่ยมันพีคไปมากเนี่ยมันอาจจะด้วยกลไกการตลาดหรืออะไรก็ตามนะครับอยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ติดตามผมอันนี้แหละว่าถ้านาฬิกามันเป็นขาลงเนี่ยทำไมผมถึงยังขายได้อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าใครจะขายเป็นนาฬิกามือสองเนอะเป็นของใหม่อาจจะมีลูกค้าบางท่านใครบางคนเนี่ยที่ต้องการซื้อนาฬิกาสั่งจากเมืองนอกก็ได้หรือสั่งจากเมืองไทยก็ได้สำหรับนาฬิกา2 เรือนเนี่ยซื้อจากเมืองไทยเดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าผมจะเปิดมาแล้วเจอนาฬิกาอะไรบ้างนะครับโอเคเรือนแรกก่อนเราลองเสี่ยงดูว่านาฬิกาในกล่องนี้มันเป็นนาฬิกาอะไรนะครับไปแบบเร็วๆก็คือตะดาวเห็นไหม Rolex GMT Root Beer นะครับหรือที่เขาเรียกว่า Everose Gold นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราลองแกะมาดูทั้งหมดแล้วก็จะนับชิ้นให้ดูว่าเราจะเจออะไรสำหรับนาฬิกาของใหม่บ้างนะครับอันนี้เป็นการเรียนรู้ไปด้วยว่าเวลาเราซื้อนาฬิกาถ้าเราซื้อของใหม่เราจะได้อะไรกับมันบ้างนะครับก็จะมีอันนี้กล่อง Inner Box สีเขียวสดนาฬิกาตั้งแต่ปี 2015 ขึ้นมามันจะมาคู่กับเหรียญเขียวแบบนี้ไงเห็นไหมว่าสีมันจะเหมือนกันคือเขียวสดนั่นเองนะครับเขียวแบบมีพลังอันนี้1ชิ้นกล่อง Outbox นะครับก็คือประกอบด้วยตัวนี้แหละ2ชิ้นนะ3ชิ้นแล้วจะต้องมีสแตมป์ที่บอกถึงรหัสโมเดลซีรีส์นัมเบอร์นะไปแบบเร็วๆนี้ปิดซีรีส์นัมเบอร์นิดนึงชิ้นที่4นะแล้วก็เอกสารมันจะถูกเก็บอยู่ในนี้ต่างหากล่ะทั้งหมดอยู่ในนี้นะครับก็คือว่ากล่องรุ่นนี้สีเขียวสดเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นบานเปิดที่จะซ่อนเก็บเอกสารอันนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ถูกพัฒนามาเรื่อยๆเมื่อกี้4 ชิ้นแล้วใช่ไหมแล้วก็อันนี้จะเป็นคู่มือวิธีการใช้เนาะผมไม่ค่อยพูดถึงเรื่องพวกนี้เท่าไหร่แต่ครั้งนี้จะเป็นการพูดครั้งแรกชิ้นที่5อันนี้เป็นการันตีเวอร์ไวด์ตัวอักษรสีทองสวยงามมากเลยชิ้นที่6ก็จะบอกว่าในประเทศต่างๆเนี่ยใครที่เป็นตัวแทนนำเข้าบ้างนะครับชิ้นที่7ก็คือกระเป๋าหนังสีสอดคล้องกันเลยสีเขียวสดแล้วก็พลาดไม่ได้ก็คือการันตีนะครับเป็นใบแข็งเหมือนบัตร ATM นั่นเองก็คือมีความแข็งแบบเด้งได้แบบนี้อันนี้มีของปลอมทำด้วยเนาะการ์ดอันนี้มีการทำเป็นของปลอมแต่เท่าที่ผมเคยเห็นเนี่ยมันก็อาจจะเป็นพลาสติกที่ไม่เหมือนกันไงหรืออาจจะเป็นกระดาษแข็งๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เคยเห็นละมันก็ไม่ค่อยเจ๋งเท่าไหร่อันนี้คือปี 2020 ถูกต้องสวยงามมากเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นสิ่งของที่อยู่ในกล่องมันมาคู่กันด้วยกันทั้งหมดเลยนะครับโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราลองมาเรียนรู้กันนะครับว่านาฬิกาที่เราซื้อมาสัก1 เรือนเนี่ยเราจะทำความรู้จักหรือเรียนรู้กับนาฬิกาเรือนนี้เราจะต้องรู้อะไรบ้างก่อนที่เราจะรวยใช่ไหมก็พูดไปถึงคนที่ต้องการทำเป็นอาชีพเราลองดูก่อนเลยว่านาฬิกาเรือนนี้จะคุยเรื่องราคาก่อนผมก็จะบอกว่านาฬิกาเรือนนี้ฮะตอนที่มันออกมาแรกๆเนี่ยก็จะมีราคาขึ้นไปถึงประมาณ 600,000 กว่าบาทปัจจุบันเนี่ยเรือนนี้ผมก็ขายไป 500,000 กว่านะครับ
เดี๋ยวเราลองมาดูในเว็บไซต์เว็บหนึ่งว่านาฬิกาเรือนนี้เดิมทีเนี่ยมันจะมีราคาอยู่ที่เท่าไหร่นี่ไงมีราคาอยู่ตอนนี้คือ507,600ก็คือ 500,000 เศษนั่นเองวิธีการที่เราจะเช็คราคาจากดีลเลอร์ก็คือประมาณนี้เป็นราคากลางเนาะนั่นแหละประมาณนี้ปี 2020 มันโชว์ขึ้นมาอยู่ในเว็บไซต์ทีนี้นาฬิกาเรือนนี้เราจะซื้อมันในราคา 507,600 เนี่ยผมก็อยากจะได้ราคานี้เหมือนกันแต่ผมก็ซื้อไม่ได้นะผมอยู่ในเมืองไทยเนี่ยผมก็ซื้อต่อจากเขามานั่นแหละนะครับเขาก็จะไม่ขายผมในราคา 500,000 เศษๆเนาะอยู่ที่ว่าเขาจะเอากำไรเราเท่าไหร่และเราพอจ่ายไหมนะครับสำหรับราคาตอนนี้ที่ผมเห็นเนี่ยก็จะอยู่ที่ราคาสัก 500,000 กลางๆนะครับ 550,000 ไปจนถึงแบบเกือบ 600,000 แล้วแต่คนจะขายตั้งแพงมากก็อาจจะขายยากถ้าตั้งแบบบวกกำไรไปไม่มากก็น่าจะขายได้ง่ายนะครับสำหรับผมก็บวกไปแบบนิดเดียวนะฮะประมาณ 5,000 10,000 คือพอละถือว่าคุ้มค่ามากแล้วสำหรับนาฬิกาของใหม่ผมจะกำไรนาฬิกาที่มากกว่าคือเป็นนาฬิกา second hand เก็ตไหมทีนี้เรามาลองดูว่าถ้าพูดอย่างนี้แล้วมันหมายความว่าอย่างไรนะครับเราก็มาลองดูอีกว่าในเว็บไซต์เนี่ยผมก็ยังเปิดอันเนี้ยคือมันง่ายๆนะฮะคือ Bob Watch ลองดูซิว่าใน Bob Watch มันก็มีเหมือนกันนี้ทีนี้ใน Bob Watch เนี่ยนาฬิกามัน 16,795 อเมริกันดอลลาร์ก็ตีดอลลาร์ประมาณ30ใช่ไหมก็ประมาณสัก6.38ประมาณสัก 400,000 กว่าเกือบ 500,000 คือถูกกว่าของใหม่ด้วยเหมือนกันเนอะในบ้านเราแต่ว่าปรากฏว่ามาดูเนี่ยปี 2018โอเค2018ตัวนี้2020บางทีมันดิฟกว่ากันเนี่ยประมาณสัก 20,000 30,000 40,000เนี่ยอยู่ที่ท่านผู้ชมเนี่ยจะตัดสินใจที่จะเลือกแล้วว่าท่านจะเอาแบบไหนกันแน่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยมันทำให้เรางงว่าตกลงเราซื้ออะไรดีอะไรถูกอะไรคุ้มอะไรไม่คุ้มนะครับอย่างไรก็ตามการที่เราจะเป็นคนใช้เนี่ยคุณก็เลือกซื้อกับคนที่มันเชื่อถือได้ผมก็เป็นคนหนึ่งที่คนมาถามผมนะฮะผมทำธุรกิจทำเป็นร้านค้าก็ลองดูนะครับสำหรับคนที่ขายในเว็บไซต์ก็เทียบราคาได้ถ้าเกิดของมันมีมาทั้งหมดเนี่ยแบบที่ผมหยิบมาให้ดูเนี่ยก็การันตีเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่มีอะไรต่างละถ้ามันเป็นของใหม่เนี่ยมันอยู่ที่เดือนละปีเท่านั้นเองนะครับโอเคเรามาเข้าเรื่องกันเลยนาฬิกา Rolex GMT ตัวนี้เขาเรียกว่า Root Beer ใช่ไหมก็เรียกว่าเป็น Rolex Everose Gold หมายถึงสีทองชมพูสลับกับตัวเรือนสแตนเลสเหล็กกล้านั่นเองนะครับก็เหล็กก็จะบอกไปเสมอว่าเป็น number 904 เป็นเหล็กที่แบบมีความแข็งแกร่งเรียบเนียนแน่นนะครับแล้วก็ทรงพลังสีพิงโกเนี่ยมันก็ให้ความรู้สึกถึงความประณีตความเนียบมันทรงคุณค่านะฮะเมื่อนำมาอยู่กับสีของสแตนเลสบวกกับความแข็งแกร่งเข้ามาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่สวมใส่นาฬิการุ่นเนี่ยก็จะมีบุคลิกที่เรียบเนียบแล้วก็มีพลังบวกกับหน้าปัดที่เป็นสีดำนะครับทีนี้เรามาลองจับสังเกตนะครับรหัส126711นาฬิกาที่ลงท้ายด้วย1เนี่ยมันจะมาคู่กับสีพิงโกนะครับนาฬิกาที่ลงท้ายด้วยเลข3มันจะมาคู่กับเยลโลโกแต่ถ้าลงท้ายด้วยเลข0นะฮะมันก็จะเป็นสีของสแตนเลสเนี่ยเราจับหลักวิธีการก็คือจำรหัสลงท้ายของมันเนี่ยมันก็จะบอกในความหมายของเขาเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนาฬิกาเรือนนี้เรายังไม่ได้แกะซีลเลยเราก็จะเห็นว่าในอุปกรณ์เขามีเท่านี้นะสำหรับตัวเรือนของเขาเนี่ยก็จะห่อซีลมายังไม่ได้ถูกขันสกรูข้อออกมาเลยนะครับก็จะไปที่หน้าปัดก่อนหน้าปัดสีดำพายน้ำของเขาเนี่ยฮะตอนเนี้ยมันจะเป็นสีขาวนวลเหมือนถ้าผมมองจากตาเปล่าเหมือนสีไอวอรี่ก็คือสีงาช้างขาวๆครีมๆนวลๆแต่ผสมสีแดงก็เป็นนิดๆอะไรเงี้ยฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะต้องทำให้โทนของมันเนี่ยเป็นสีที่คุมโทนไปด้วยกันเราลองสังเกตเบ้าของภายน้ำนะฮะอันนี้เป็นจุดที่แบบจับได้ง่ายเหมือนกันนะนาฬิกาที่เป็นของเทียมนะครับเขาจะไม่ใช้ทอง 18K นะแต่ถ้าเราเห็นเบ้าของตัวนี้เป็นทองพิงโกความที่เป็นทองเนี่ยมันจะทนนะครับดูแลได้ง่ายมันจะไม่มีปัญหาอะไรมากแล้วมันจะมีความเงาอยู่ตลอดเวลานะครับสำหรับความเป็นทอง 18K แต่ถ้ามันเป็นนาฬิกาของปลอมมันจะไม่ใช้ทองไง
มันจะเป็นเหมือนเอามาชุบอีกทีหนึ่งทีนี้เราก็จะต้องลองจำความเป็นทองสีของทองมันจะเป็นยังไงเวลาเราเจออันเนี้ยสมมุติว่าเรือนเนี้ยมันเป็นของปลอมเนอะเราก็ลองส่องเบ้ามันดูว่ามันมีความเงาวาวหรือว่ามันดูเหมือนทองโดนชุบอันนี้ก็ดูได้เหมือนกันนะครับส่วนพายน้ำในตัวของเขาเนี่ยก็จะออกเป็นสีฟ้านะครับอดีตเนี่ยมันก็จะเป็นพายน้ำสีเขียวเดี๋ยวผมจะลองดับไฟเห็นไหมมันเป็นสีฟ้านะครับเราลองดูอีกว่ากระจกไม่พูดถึงแล้วมันเป็นซัฟไฟร์มีสลักในไม่พูดถึงแล้วก็เลนเนี่ยมันก็จะเป็นเลนส์2ชิ้นนะครับในกระจกของ Rolex เนี่ยมันจะเป็นกระจกเรียบใช่ไหมแต่ตัวขยายวันที่ของเขาอ่ะมันจะมีตัวขยายวันที่มันเป็นชิ้นกระจกอีกชิ้นหนึ่งนะครับถูกนำลงมาแปะลงบนกระจกในตัวของมันเองมันก็ไม่ได้หลุดง่ายๆนะแต่ว่ามันก็ทำให้หลุดได้ด้วยเหมือนกันนะครับทีนี้เราลองดูว่าต่อไปก็จะเป็นอะไรมะยมรุ่นนี้ก็จะเป็นสีพิงโกคู่กับตัวขอบอันนี้เนาะมะยมเนี่ยสีพิงโกเราจะไม่ค่อยเห็นละเราเห็น2 สายก็จะเป็นสีเยลโลโกถ้ามันเป็นพิงโกมะยมก็จะเป็นสีเดียวกันนะครับทีนี้สำหรับขอบนะนาฬิการุ่น GMT นะครับสังเกตง่ายนิดเดียวถ้าตัวนี้เป็นรูทเบียร์นะมันจะมีขอบ2สีก็คือด้านบนเป็นสีดำด้านล่างเป็นสีอ่อนลงก็คือเป็นสีน้ำตาลสีชาสีเหมือนรูทเบียร์ซาสีทีนี้เราลองมาดูอีกเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าเบ้าในภายน้ำเป็นทองใช่ไหมในตัวเลขพวกนี้ฮะที่มันเป็นหลุมตัวอักษรพวกนี้มันจะฟิลด้วยทองด้วยเหมือนกันนะครับทีนี้นาฬิกาเรือนนี้ผมจะไม่แกะมันออกมานะเนื่องจากว่าตอนที่ซื้อมาเมื่อเย็นเนี่ยผมก็ขายโดยทันทีเลยใช่ไหมเราก็จะไม่ทำการเสียมารยาทเนาะแต่ว่าก็จะขออนุญาตที่จะเอามาโชว์บนข้อมือแล้วให้ท่านผู้ชมเห็นเนาะเรื่องสายเราลองมาดูนะครับว่านาฬิการุ่นนี้มันมีอะไรแตกต่างกับความเป็นสแตนดาร์ดบ้างนะครับให้ดูบานพับด้านหลังนะครับเห็นไหมที่เราเห็นเป็นทองเนี่ยฮะมันเป็นทอง 18K จริงๆนะครับสำหรับนาฬิการุ่นใหม่ๆเนี่ยเป็นเจเนอเรชันตั้งแต่2006ขึ้นไปเหมือนเปลี่ยนรหัสเป็นเลข6หลักอย่างเรือนเนี่ยเป็น126711ก็คือ6หลักใช่ไหมแต่นาฬิกาที่เป็นเลข5หลักจะบอกว่าทองมันไม่เต็มเหมือนตัวรุ่นใหม่นะข้อที่เราเห็นอันเนี้ยฮะเวลาเราผ่ามาเนี่ยมันจะเป็นแบบข้อทองมันจะตันหรือว่าเรามองทะลุข้อเนี่ยมันก็จะตันทั้งหมดแต่ถ้าเป็นเวอร์ชั่นเก่าอย่างเช่นเป็น16713สมมติเป็น2 กับ 3ก็เป็นเยลโลโกนะครับเวลาเราส่องเนี่ยข้อตรงเนี้ยมันจะโปร่งเหมือนเป็นโดนัทเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นในเวอร์ชันพวกเนี้ยมันแพงกว่ารุ่นเก่าแน่นอนเพราะว่าทองมันเยอะกว่าเทคโนโลยีข้างในมันก็มากกว่าแต่เรามาลองดูข้อก่อนนะครับว่าข้อเนี่ยเขาเรียกว่า easy link ก็คือมันยืดออกมาได้อีกประมาณ5มิลลิเมตรนั่นเองนะฮะ GMT จะเป็นแบบนี้แล้วก็ GMT กับ Submariner หน้าตามันคล้ายกันใช่ป่ะแต่ว่าไอบานพับมันก็ไม่เหมือนกันด้วยสำหรับ GMT มันมีข้อของ Oding เท่านี้แต่ Submarine เนี่ยมันจะขึ้นมาอีกประมาณข้อสาย1ข้อก็คือขึ้นมาประมาณเซนหนึ่ง GMT เนี่ยซื้อมาต้องตัดข้อต่ออยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราใส่ในกลางวันกลางคืนเนี่ยบางทีเราอยู่ในที่เย็นนะฮะมันก็จะพอดีแต่ถ้าเราออกไปในที่ร้อนมันก็จะแขนเราจะขยายไงมันจะทำให้เราอาจจะต้องปลดอันนี้ขึ้นมานั่นเองปึ๊กแล้วก็ได้ขึ้นมาอีก5มิลลิเมตรอันนี้เป็นอัตราส่วนที่เหมาะสมและที่โรเล็กเขาออกแบบมาให้นะครับในการทำอันนี้นาฬิกาเวอร์ชั่นใหม่ๆนะฮะเวอร์ชั่นหลัง2015นะตรงเนี้ยจะถูกขัดเงาทั้งหมดเลยแต่บางทีเราเจอนาฬิกาปีเก่าๆนะครับอันเนี้ยมันจะขัดด้านเหมือนมันไม่ใช่ขัดด้านนะแต่มันพ่นทรายนะครับเขาเรียกพ่นซาตินแล้วก็มันมีส่วนที่ขัดเงากับขัดด้านทีนี้เราลองมาดูกลไกการทำงานของเขาใช่ไหมนาฬิกาในเวอร์ชั่นใหม่ๆเนี่ยอย่างตัวเนี้ยคือเครื่อง3285เป็นเครื่องที่ยิ่งกว่ามาตรฐานโครโนมิเตอร์คือมันรับรองโดยโครโนมิเตอร์แหละแต่ว่ามันให้ค่าความเที่ยงตรงเนี่ยบวกลบเนี่ยไม่เกิน2วินาทีคือช้าก็ได้เร็วก็ได้ไม่เกิน2วินาทีมันมาตรฐานมากๆสำหรับกลไกการทำงานของเขาเนอะแล้วก็
ให้สำรองพลังงานของเขาเนี่ยถึง70ชั่วโมงเพราะฉะนั้นเนี่ยการซื้อนาฬิกาสักเรือนนึง500,000 กว่าบาทเราไม่รู้หรอกว่าความคุ้มของมันอยู่ที่ตรงไหนนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะซื้อใส่เราไม่ต้องรู้ก็ได้เรารู้แต่ว่าเงินในกระเป๋าของเราเนี่ยพอก็โอเคแล้วก็มีอีกหลายๆคนนะฮะที่ต้องการนาฬิกาเรือนนี้แต่ว่าราคามันสูงเกินไปไงเกินแบบที่เมื่อกี้ผมเทียบให้ดูว่าราคาช็อป500,000หน่อยๆแต่ถ้ามันขายขึ้นไปถึง600,000คือบวกไป100,000ถ้าคุณยอมให้นั่นแหละเป็นวันของคุณเนาะแต่ถ้าเป็นวันเนี้ยฮะเป็นวันที่ราคาของมันเนี่ยมันตกลงมาจนถึงแบบจุดที่คิดว่ามันน่าจะเพียงพอละมันน่าจะเหมาะละคุณก็ลองเลือกดูนะครับว่าคุณจะกำเงินไปเท่าไหร่เพื่อไปซื้อนาฬิกาเรือนนี้แล้วคุณจะได้มันไหมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนาฬิกาเลยเนี่ยคุณโดนบวกราคาไปที่ 20,000 30,000 40,000 50,000 นะครับคุณจะพอใจที่ตรงไหนนะครับคุณลองคิดดูสำหรับคนที่ต้องการที่จะขายนาฬิกาใช่ไหมคุณก็เริ่มมันได้ด้วยทริคแบบง่ายๆนะครับผมจะค่อยๆบอกในตอนต่อๆไปนะครับว่าถ้าเราจะเป็นคนค้านาฬิกาโดยที่เราไม่มีเงินจะทำอย่างไรกับมันดีสำหรับในตอนนี้นะครับผมก็จะไม่พูดถึงนาฬิกาเรือนนี้ดีกว่านาฬิกาเรือนนี้ฮะก็คือเพื่อนของผมนั่นเองเนาะเป็นคนที่สั่งนาฬิการุ่นเนี้ยเขาสั่งไว้นานมากเลยนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูว่าเขาเป็นใครนะครับคนที่เป็นนักลงทุนคนที่เขารู้จริงๆว่าจุดที่เหมาะสมที่สุดสำหรับนาฬิกามันอยู่ที่ตรงไหนแล้วพบกัน